นช์ฉลาดสุดๆสนับสนุนโดย สวทช กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย 7 พฤษภาคม ปี 2008 สนามฝึกบินแทอัน มหาวิทยาลัยฮันซอ สวัสดีครับทุกท่านผมนักมายากลเชยอนอูนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามฝึกบินซึ่งมีรันเวย์ที่กว้างใหญ่มากเลยนะครับวันนี้ผมก็เตรียมมายากลสนุกๆมาให้ชมเหมือนอย่างเคยนะครับและกลที่ผมจะแสดงก็คือกลที่ทำให้เครื่องบินหายไปนะครับคอยชมให้ดีนะครับ King Air เครื่องบินขนาดใหญ่กว้าง 15.3 เมตร ยาว 10.82 เมตร สูง 4.34 เมตร น้ำหนักรวม 4.5 ตัน กับนักมายากลประจำรายการสปันเชยอนอู วันนี้เขาจะท้าประลองกับการทำให้เครื่องบินขนาดใหญ่นี้ล่องหนไปในพริบตา อย่างนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มการแสดงมายากล นักมายากลได้เข้าไปตรวจสอบเครื่องบินอย่างใกล้ชิด คืออย่างรถยนต์เนี่ยมันยังมีเบรกมือนะครับไม่ทราบว่าเครื่องบินมีหรือเปล่าฮะ อ๋อมีเหมือนกัน มีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอครับ แต่มันก็ ได้ ห ค นั รับ กเกือบ อ๋อ 5 ตันเลย ฮะ นะครับ ฉะนั้นการใช้แรงคนลากหรือว่าดึงมันคงจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะ อื ครั ม บ คิดว่าต้องใช้สักกี่คนที่จะลากมันได้ฮะ ถ้าจะเอาจริงๆนะครับ ถ้าลากให้เลื่อนไปได้นะครับต้องใช้กี่คนกันแน่ 10 ป ค ระ น มาณเท่าไหร่ ได้ครับ 10 คนเลยเหรอครับเนี่ย อันนี้ โอ้ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วลำนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อรา รา คา คา อยู่ มันนะฮะ ที่ อยากจะทราบเลย 70 กว่าล้านนะครับ ครับ โอ้โหอะไรนะครับ 70 กว่าล้านครับ โอ้โห ใช่แล้ว แล้ว ครับ จะแสดงมายากลได้ยังไงเนี่ยเกรงใจขึ้นมาเลยนะเนี่ยเครื่องใหม่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอ้โห ไม้แกะ ขอบคุณหน่อย กล่อง นะครับ เลยละครับ ระวังนะครับ นักมายากลเข้าไปในเครื่องบินด้วยตัวเอง โอ้นี่เป็นเครื่องใหม่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์ก็ เป็นไงครับ ยังมีอยู่ น่าทึ่งไหมครับ เลย เขาเข้าไปนั่งในที่ของคนขับ แล้วสอบถามสิ่งที่สงสัยอย่างละเอียด คุณนักมายากลคะ เห็นเครื่องบินแล้วคิดว่าจะแสดงได้ไหมคะวันนี้ มั่นใจไหมคะ พอเห็นข้างในนี่แล้วเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวคงจะต้องออกไปคิดดูใหม่อีกทีแล้วล่ะครับ คืออีกอย่างเนี่ยผมก็ไม่มีใบอนุญาตขับเครื่องบินซะด้วยนะฮะแต่ก็ยังมีมายากลเป็นอาวุธคู่กายของผม และผมก็จะใช้มายากลนี่แหละมาทำให้เครื่องบินเนี่ยมันหายไปนะฮะก็ยังไงก็คอยดู นักมายากลไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเครื่องบิน แล้วเขาจะแสดงมายากลได้สำเร็จหรือไม่ จากนี้ไปนะครับกลที่จะทำให้เครื่องบินล่องหนจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ และแล้วการแสดงมายากลทำให้เครื่องบินล่องหนก็เริ่มต้นขึ้น ก่อนอื่นเราจะใช้เชือกตรึงล้อเครื่องบินเอาไว้เพื่อไม่ให้ขยับไปไหนได้ ตอนนี้เครื่องบินถูกตรึงอยู่กับที่แล้ว ผมพร้อมแล้วครับ ก่อนทำให้เครื่องบินล่องหนเริ่มได้เลยนะคะ 1 2 3 เอาธงลงได้ค่ะ แค่เพียงพริบตาเดียวเครื่องบินก็หายไป เท่จริงๆนะครับ ตอนนี้เรามองไม่เห็นเครื่องบินแล้ว เห็นแต่เชือกที่มัดตรึงเครื่องบินเอาไว้เท่านั้น แม้จะลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็ไม่เห็นวี่แววของเครื่องบินเลย กลเครื่องบินล่องหนสำเร็จ เราไปดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนทำให้เครื่องบินล่องหนเริ่มได้เลยค่ะ 1 ทุกคนต่างก็เห็นเหมือนกันว่า เครื่องบินอยู่ด้านหลังนักมายากล แต่ระหว่างที่หญิงสาวเอาธงปิดนั้น เอาธงลงได้ค่ะ เครื่องบินก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ว่าแต่ในช่วงเวลา 5 วินาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชมรู้สึกมหัศจรรย์กับกลที่ทำให้เครื่องบินล่องหนกันไปแล้วใช่ไหมครับ และความลับของกลนี้อยู่ที่นี่เองครับ ความลับก็คือ การจัดฉากที่เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ระหว่างที่หญิงสาว2 คนเอาธงมาบังไว้ที่หน้ากล้อง นักมายากลและทีมงานก็รีบวิ่งไปที่ฉากอีกที่หนึ่ง ช่วยเขียนไปเลยออกแรงหน่อย ในเวลาเดียวกันหญิงสาวกับกล้องที่อยู่บนล้อเลื่อนก็ถูกผลักไปยังฉากเดียวกัน อย่าเลยนะอย่าเลย ยกธงขึ้นทำให้ดูเหมือนกับว่า เครื่องบินได้ล่องหนหายไปจริงๆ ลองดูกลที่ทำให้เครื่องบินล่องหนจากทางด้านบนบ้างดีไหมครับ ใช่แล้วครับ เครื่องบินไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่คนน่ะย้ายไปอยู่อีกฉากหนึ่งเท่านั้นเอง